ช่วงสงกรานต์นี้มะยมป่วยค่ะ ก็เลยเข้ามาอยู่ในสวนให้ธรรมชาติได้บำบัดเราบ้าง พื้นดินพื้นหญ้าเสียงนกเสียงลมช่วยบำบัดเราได้จริงๆนะ รวมถึงได้ยืดเส้นบ้าง ก็รู้สึกโล่งตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ